เดนมาร์กประเทศเล็กๆในยุโรปที่ได้ชื่อว่ามีคุณภาพชีวิตดีประชากรมีความสุขแม้จะต้องเสียภาษีสูงถึงครึ่งหนึ่งของรายได้สำหรับคนไทยความเกี่ยวพันกับเดนมาร์กอาจชวนให้นึกถึงฟาร์มโคนมและนมวัวแดงที่เราดื่มกันมาตั้งแต่เด็กคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาไปทำความรู้จักกับดินแดนที่มีพื้นที่เป็นเกาะแก่งใหญ่น้อยมากมายหลายร้อยเกาะต้นตำรับนิทานสอนใจและตำนานพื้นบ้านต้นกำเนิดสวนสนุกและตัวต่อเลโก้ทั้งยังเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มสแกนดิเนเวียและประเทศนอร์ดิกไปติดตามกันครับเดนมาร์กดูเหมือนเป็นประเทศเล็กๆในยุโรปโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับกลุ่มสแกนดิเนเวียด้วยกันอย่างนอร์เวย์และสวีเดนที่มีความใกล้ชิดกันทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและภาษาหรือแม้แต่จะรวมฟินแลนด์กับไอซ์แลนด์เข้าไปด้วยเป็นกลุ่มประเทศนอร์ดิกเดนมาร์กก็ยังดูเหมือนน้องเล็กทั้งในแง่จำนวนประชากรที่มีเพียง6ล้านคนและพื้นที่ที่เล็กกว่าประเทศไทยถึง12เท่าทว่าเดนมาร์กมีพื้นที่ในการปกครองทั่วโลกรวมกันถึงราว444เกาะคือมีทั้งเกาะที่อยู่ใกล้แผ่นดินใหญ่บริเวณคาบสมุทรจัตแลนด์เกาะที่อยู่โดดเดี่ยวกลางทะเลบอลติกรวมไปถึงเกาะที่อยู่ไกลออกไปอย่างหมู่เกาะแฟโรหรือมีขนาดใหญ่กว่าประเทศแม่อย่างเกาะกรีนแลนด์ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐหวังจะเข้าครอบครองทำให้ขอบเขตของเดนมาร์กและอำนาจทางทะเลของเดนมาร์กกว้างไกลเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามกว่า400เกาะที่มีอยู่นั้นมีเพียงประมาณ76เกาะเท่านั้นที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ได้เหตุผลที่เดนมาร์กมีเกาะอยู่ในอาณาจักรจำนวนมากก็เพื่อประโยชน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ทั้งเรื่องความมั่นคงที่มีการสร้างป้อมปราการบนเกาะเพื่อสอดส่องข้าศึกหรือเพื่อความมั่งคั่งคือเก็บภาษีจากเรือสินค้าที่เดินทางผ่านตลอดจนเพื่อทรัพยากรธรรมชาติเช่นแหล่งน้ำมันและก๊าซในทะเลในการจัดอันดับประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือมีความสุขที่สุดในโลกเดนมาร์กเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มักจะติดอันดับต้นๆเสมอมาด้วยเพราะมีดัชนีที่ชี้วัดได้ถึงการเป็นดินแดนที่มีความปลอดภัยมีความโปร่งใสปราศจากการคอร์รัปชันมีเสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจมีระบบการศึกษาและการสาธารณสุขที่ดีสังคมมีความเท่าเทียมชาวเดนมาร์กเสียภาษีมากถึงประมาณครึ่งหนึ่งของรายได้แต่ก็ได้รับสิ่งต่างๆกลับคืนมาจากรัฐอย่างคุ้มค่าเด็กๆได้เงินอุดหนุนค่าเลี้ยงดูไม่ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนผู้สูงอายุได้รับบำนาญจากรัฐและการรักษาพยาบาลฟรีจึงไม่น่าแปลกใจที่ชาวเดนมาร์กจะมีปรัชญาการใช้ชีวิตแบบฮุกกะซึ่งเน้นเรื่องของการมีความสุขง่ายๆจากสิ่งรอบตัวเป็นแนวคิดและศิลปะการดำเนินชีวิตที่ไม่วุ่นวายไม่เร่งรีบอยู่กับปัจจุบันโดยอาจจะจุดเทียนหอมดื่มชาพักผ่อนอยู่บ้านกับคนที่รักหรือสมาชิกในครอบครัวข้างเตาผิงหรือการออกไปชื่นชมธรรมชาติเดินเล่นใกล้บ้านเข้าป่าใช้ชีวิตอย่างช้าๆเชื่อมโยงกับคนรอบข้างดื่มด่ำกับรสชาติของอาหารและบรรยากาศโดยรอบขอบคุณกับสิ่งต่างๆที่ได้รับฮุกกะจึงเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตอย่างผาสุกอิ่มเอมและยั่งยืนพื้นที่ส่วนใหญ่ของเดนมาร์กเป็นที่ราบจุดที่สูงที่สุดของประเทศเป็นแค่เพียงเนินเขาสูงเพียง172เมตรเหนือระดับน้ำทะเลและด้วยการให้ความสำคัญกับเรื่องสภาพแวดล้อมจึงสนับสนุนให้ประชากรใช้จักรยานเดนมาร์กมีการทำเส้นทางรถจักรยานเป็นพิเศษให้บนท้องถนนทั้งประเทศรวม 12,000 กิโลเมตรจึงไม่น่าแปลกใจที่จะเห็นคนทุกเพศทุกวัยนิยมขี่จักรยานโดยปริมาณรถจักรยานในประเทศนั้นมีมากกว่ารถยนต์ถึง5เท่าตัว9ใน10ของประชากรมีจักรยานของตัวเองและบางคนมีมากกว่า1คันและเฉลี่ยแล้วชาวโคเปนเฮเกนปั่นจักรยานประมาณ3กิโลเมตรต่อวันสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกถึง35เท่าสวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดของโลก2แห่งถือกำเนิดขึ้นในเดนมาร์กแห่งแรกคือแบ็คเคนที่เรียกกันว่าสวนเพราะตั้งอยู่ในป่าดีฮาเวนเต็มไปด้วยต้นไม้ห่างจากใจกลางโคเปนเฮเกนเพียงประมาณ20นาทีเปิดให้บริการตั้งแต่ปี 1583 หรือกว่า400ปีก่อนชาวเดนมาร์กนิยมมาเที่ยวกันในช่วงฤดูใบไม้ผลิซึ่งอากาศดีแม่น้ำใสสะอาดแถมด้วยห้องเล่นเกมดนตรีร้านอาหารผับบาร์และโชว์ต่างๆสวนสนุกแบ็คเคนยังคงเปิดให้บริการจนถึงทุกวันนี้และไม่คิดค่าเข้าแน่นอนว่ายังมีเครื่องเล่นโบราณให้มาได้รำลึกความหลังอย่างโรลเลอร์คอสเตอร์หรือรถไฟเหาะรุ่นแรกที่ทำจากไม้
และเสริมด้วยรถไฟเหาะรุ่นใหม่ๆที่มีด้วยกันถึง6แบบส่วนทีโบลีการ์เด้นสวนสนุกแห่งที่2ของโลกก็อยู่ในเดนมาร์กเช่นกันเปิดให้บริการตั้งแต่ปี 1843 หรือกว่า 200 ปีส่วนที่สร้างชื่อให้กับที่นี่คือการสร้างเป็นแนวเอเชียตะวันออกผสมผสานซึ่งเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากในยุคนั้นนอกจากนี้ยังมีการจัดสวนสวยแสงสีให้ผู้คนมาเที่ยวชมได้ตามฤดูกาลเสริมด้วยเครื่องเล่นตามยุคสมัยตลอดจนเกมและการแสดงต่างๆตัวต่อเลโก้ของเล่นที่ผู้คนทั่วโลกโปรดปรานคิดค้นโดยชาวเดนมาร์กมาตั้งแต่ปี 1932 โอเล่ เคียร์ คริสเตียนสันบิดาผู้ให้กำเนิดเลโก้อาศัยอยู่ในเมืองบินลันซึ่งเกิดมาในครอบครัวยากจนและมีอาชีพเป็นช่างไม้ทำเฟอร์นิเจอร์แต่เมื่อเกิดสงครามเศรษฐกิจตกต่ำไม่มีใครมีเงินมาซื้อเครื่องเรือนและเคราะห์ร้ายเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานทำให้เขาหันมาผลิตของเล่นไม้ขนาดเล็กแทนและตั้งบริษัทขึ้นมาต่อมาในปี 1947 บริษัทเริ่มเปลี่ยนจากการทำของเล่นด้วยไม้มาเป็นการใช้พลาสติกและไอเดียของการถอดและประกอบเครื่องเล่นซึ่งเป็นสัญลักษณ์เฉพาะของตัวต่อเลโก้ก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นของเล่นยอดนิยมกิจการเติบโตเป็นบริษัทที่มียอดขายระดับหลายพันล้านดอลลาร์และมีการออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆกลายเป็นของสะสมหายากหรือต่อยอดไปสู่สินค้าแบบต่างๆและสวนสนุกไม่ว่าจะเป็น The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัยลูกเป็ดขี้เหร่ที่เติบโตมาเป็นหงส์และชุดใหม่ล่องหนของพระราชาผู้หลงตัวเองก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของนิทานนับร้อยเรื่องที่แต่งขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 19 โดยฮันส์ คริสเตียน แอนเดอร์สันนักเขียนชาวเดนมาร์กเรื่องราวที่เขาแต่งขึ้นได้รับความนิยมไปทั่วโลกไม่ได้เป็นเทพนิยายชวนฝันแต่มักเป็นนิทานสอนใจและยังมีบทละครนิยายตลอดจนบทกวีที่มีการแปลเป็นภาษาต่างๆไปแล้วมากกว่า150ภาษาฮันส์ คริสเตียน แอนเดอร์สันจึงเป็นบุคคลสำคัญที่ชาวเดนมาร์กภาคภูมิใจมีการสร้างอนุสาวรีย์พิพิธภัณฑ์และตั้งชื่อสนามบินตามชื่อนักเขียนคนดังคนนี้ในบ้านเกิดของเขาที่เมืองโอเดนซาเดนมาร์กจะมีความผูกพันกับโทรยักษ์หรือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติในตำนานพื้นบ้านของชาวสแกนดิเนเวียมาหลายร้อยปีมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับโทรที่อาศัยอยู่ตามภูเขาถ้ำหรือป่าลึกไม่ชอบแสงแดดและเป็นอันตรายต่อมนุษย์โดยหากแสงแดดมากระทบกับผิวโทรก็จะกลายเป็นหินในทันทีนั่นทำให้ชาวเดนมาร์กใช้จินตนาการในการอธิบายหินรูปร่างแปลกๆว่าเคยเป็นโทรมาก่อนและเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินสร้างโทรจำลองขึ้นมาในป่าและมีการจัดทัวร์ตามรอยโทรที่เป็นชื่นชอบสำหรับนักท่องเที่ยวที่รักการผจญภัยเดนมาร์กถือเป็นอีกหนึ่งประเทศในยุโรปที่ยังคงมีสถาบันกษัตริย์ต่อเนื่องยาวนานและเก่าแก่ที่สุดประเทศหนึ่งของโลกโดยเริ่มต้นมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 8 นอกจากนี้ราชินีมาร์เกเทอร์ที่ 1ถือเป็นสตรีคนแรกที่ได้ปกครองยุโรปและทรงสามารถรวมนอร์เวย์สวีเดนและเดนมาร์กในขณะนั้นซึ่งรวมถึงพื้นที่ของไอซ์แลนด์กรีนแลนด์หมู่เกาะแฟโรตลอดจนและส่วนใหญ่ของฟินแลนด์ในปัจจุบันให้กลายเป็นสหภาพเข้ามาเป็นเวลานานถึง126ปีคือในช่วงปี 1397 ถึง 1523 สำหรับกษัตริย์องค์ปัจจุบันของเดนมาร์กคือพระเจ้าเฟเดริกที่ 10 มกุฎราชกุมารที่เพิ่งขึ้นครองราชย์เมื่อปี 2024 ขณะที่มีพระชนมายุ 55 พรรษาโดยพระมารดาคือสมเด็จพระราชินีนาถมาเกิดเทศที่ 2 สละราชบัลลังก์หลังครองราชย์มานาน 52 ปีเพื่อปรับภาพลักษณ์ของราชวงศ์ให้ดูทันสมัยปฏิบัติพระราชภารกิจที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นองค์ราชินีมาเกิดเทศที่ 2 ยังถอดยศของพระราชนัดดาหลานย่า4 พระองค์ที่เกิดจากพระราชโอรสองค์รองคือเจ้าชายโจคีมพระอนุชาของกษัตริย์เฟเดริกที่ 10ให้มีสถานะเป็นสามัญชนเพื่อลดการนำเงินภาษีของประชาชนมาใช้จ่ายเพื่อราชวงศ์เป็นการปรับโครงสร้างของสถาบันกษัตริย์เดนมาร์กให้มีขนาดเล็กลงและมั่นคงมากขึ้นธงชาติเดนมาร์กได้ชื่อว่าเป็นธงชาติที่เก่าแก่ที่สุดในโลกโดยใช้ต่อเนื่องมายาวนานกว่า800ปีโดยมีเรื่องเล่าว่าในยุทธการรบที่ลินดาไนส์เมื่อปี 1219 หรือที่เมืองทาลินของประเทศเอสโตเนียในปัจจุบันขณะที่กองทัพเดนมาร์กกำลังเพลียงพล้ำก็ได้มีธงสีแดงกากบาทสีขาวรูปไม้กางเขนร่วงลงมาจากท้องฟ้า
สร้างขวัญกำลังใจจนเดนมาร์กรบชนะในที่สุดและในแง่ประวัติศาสตร์บันทึกว่ามีการใช้ธงชาตินี้เป็นสัญลักษณ์และตราประจำราชวงศ์เดนมาร์กมาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่14และในเวลาต่อมาธงชาติของสมาชิกกลุ่มนอร์ดิกทั้งนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์และไอซ์แลนด์ก็ล้วนมีกากบาทบนธงชาติของทุกประเทศแต่ว่าใช้สีสันที่ต่างกันออกไปในอดีตคนไทยไม่นิยมการดื่มนมสดมีเพียงการใช้นมข้นหวานสำหรับเติมในเครื่องดื่มหรือนำไปใช้เลี้ยงเด็กทั้งที่ไม่ถูกหลักโภชนาการชาวเดนมาร์กเป็นชาติแรกที่เข้ามาส่งเสริมการเลี้ยงโคนมในประเทศไทยในรูปแบบของฟาร์มที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีในปีพุทธศักราช 2504 ในรูปแบบของความร่วมมือระหว่างรัฐบาลเดนมาร์กกับรัฐบาลไทยผ่านกรมปศุสัตว์นำเข้าแม่พันธุ์โคนมจากต่างประเทศอบรมให้เกษตรกรของไทยเริ่มรู้จักการเลี้ยงโคนมอย่างจริงจังและตั้งเป็นโรงงานแปรรูปผลผลิตเป็นนมพาสเจอไรซ์และสเตอริไลซ์รับซื้อน้ำนมดิบจากเกษตรกรเกิดเป็นผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กหรือนมตราวัวแดงและส่งเสริมให้เด็กไทยดื่มนมมากขึ้นเพื่อสุขภาพอนามัยช่วยเพิ่มส่วนสูงให้กับเด็กไทยมีการตั้งหน่วยงานรับผิดชอบของรัฐคือองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค.ซึ่งทำให้พฤติกรรมการดื่มนมในประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปนมสดได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนไทยเดนมาร์กยังเป็นประเทศแรกในโลกที่บุกเบิกการอนุญาตให้คู่รักเพศเดียวกันจดทะเบียนคู่ชีวิตมาตั้งแต่ปี 1989 ซึ่งเป็นต้นแบบของการสมรสเท่าเทียมอย่างถูกต้องตามกฎหมายในเวลาต่อมาแล้วชาวอับดุลเฮทูบรู้จักเดนมาร์กในแง่มุมอื่นใดเพิ่มเติมบอกเล่ากันในความเห็นได้เลยนะครับ CBD Sleep Gummies มีส่วนผสมจากแอลกลูตามีนซึ่งช่วยกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ขณะหลับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงยานอนหลับและไม่ส่งผลกระทบต่อการตื่นตัวในเช้าวันถัดไปและจากประสบการณ์ผู้ใช้ที่มักจะตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ก็พบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแม้จะยังมีการตื่นบ้างแต่ก็สามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ง่ายขึ้นมากครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันมาร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับ